สงสัยกันไหมคะว่าแมวดื่มน้ำวันละกี่ลิตรหรือวันละกี่มิลลิลิตรต่อวันน้ำนะคะที่แมวจะต้องดื่มโดยเฉลี่ยแล้ว60มิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัวนะคะ1กิโลถ้าสมมติแมวหนัก4โลก็คือเอา4คูณ60ก็เป็น240มิลลิลิตรต่อวันค่ะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะก็คือเท่ากับแก้วใบนี้ค่ะที่มีปริมาตรอยู่ที่240มิลลิลิตรก็คือถ้าแมวหนัก4กิโลก็จะต้องดื่มน้ำปริมาตรตามจำนวนแก้วนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะอาหารที่แมวทานยังมีน้ำเป็นส่วนผสมค่ะซึ่งอาหารเปียกจะมีน้ำเป็นส่วนผสมถึง 80% ส่วนอาหารเม็ดนะคะมีส่วนผสมของน้ำเพียงแค่ 10% ดังนั้นเนี่ยการที่แมวทานอาหารเปียกนะคะก็จะได้ปริมาณน้ำที่เพียงพอสำหรับแมวในแต่ละวันแต่ในกรณีถ้าแมวทานอาหารเม็ดเราก็จะต้องให้แมวเนี่ยดื่มน้ำเพิ่มมากขึ้น